คือต้อง4 ชุดแล้วเมื่อไหร่หนูจะได้ขึ้นนี่มัน4 โมงก็ไม่รู้ใช่ไหมต้องรอมันทุกได้เป็นร้อยคันแต่เขาไม่โอบล้อไม่ติดล้อครับผมอ๋อด้วยกันแต่ว่าต้นนั้นพวกลำเก็บทุกได้เองถ้ามีบุ๊กิ้งอะเข้าไปก่อนได้แต่ถ้าไม่มีบุ๊กิ้งอะต่อประมาณ1 กิโลแต่ว่าถ้าเวลามาบุ๊กิ้งแล้วอะคือพยายามจะจองมาก่อนอะมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคนไปเกาะสมุยเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยนะคะอันนี้คือเขามีบุ๊กิ้งแล้วเขาจะไปได้แต่มีบุ๊กิ้งก็ต้องรอข้างนอกตอนนี้4 โมงเย็นเราน่าจะได้ขึ้นเรือประมาณทุ่มเรากำลังจะไปเกาะสมุยเจ้าไปแอลเกาะสมุยไปพอมาเปล่ารถจอดนี่แล้วก็ไปฝั่งรถจอดไว้ที่นี่ฝากรถที่ร้านกาแฟเลยนะครับครับผมถ้าไม่เอารถไปจะเอารถจอดก็จอดไปแล้วก็เดินไปขึ้นเรือได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าจะเอารถไปก็ต้องรอคิวเพราะว่าก็ต้องรอคิวนั่นแหละแต่หนูก็เดินไปรอข้างในดีกว่าคุณค่ะฝากรถที่ร้านกาแฟก็ได้ทุกคนที่ร้านกาแฟก็ถ้าจะฝากรถก็ไปฝากที่ร้านกาแฟได้คุณพี่รปภเขาบอกหรือไม่ก็เอารถข้ามไปเพราะว่าสมุยมันเกาะใหญ่เราต้องเอารถไปเพราะเราจะไปนอน2 คืนเจ้าชนีทิพย์เจ้านั่นแหละดูนี่จำหน่ายตั๋วคิวปกติ6 ล้อไม่เกิน15 ตัน10 ล้อไม่เกิน25 ตันรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ทิเก็ตพี่คะดูจะถามก่อนว่าจะยังไงอยู่ท่าเรือซีทรานเฟอร์นะคะก็มีราชากับซีทรานกลับมาได้2 อันถ้ามาก่อนจะเอารถมาต่อคิวที่ได้จังหวะนะการหนูพูดเข้าก่อนแล้วก็ไปต่อตั้งนอก